วันนี้ค่ะมีคลิปวิดีโอที่จะพาเพื่อนๆมาดูหมู่บ้านแห่งหนึ่งเขาบอกว่าที่นี่คือสปป.ลาวสงบเงียบเหงาวังเวงนี่คือชนบทลาวเหมือนกับไม่มีคนอาศัยอยู่เลยนี่คือสภาพทั่วไปในหมู่บ้านมีเพียงบ้านไม่กี่หลังเท่านั้นที่มีผู้คนอาศัยอยู่ส่วนถนนหนทางการเดินทางในช่วงทั่วไปก็จะเต็มไปด้วยฝุ่นแต่ถ้าหากฝนตกขึ้นมาแล้วก็การเดินทางนั้นก็จะลำบากมากเพราะว่าถนนจะเปลี่ยนเป็นโคลนทันทีทุกอย่างจะดูเปื้อนแล้วก็เดินทางลำบากในหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะมีบางคนมาสร้างบ้านหลังใหญ่อยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างเสร็จหรือเปล่าแต่โดยทั่วไปข้างทางจะเต็มไปด้วยต้นไม้ถนนนั้นค่อนข้างกว้างแต่ก็ไม่มีรถสัญจรไปมาที่อยู่ในหมู่บ้านคนที่อาศัยอยู่ก็เหลือแต่เพียงคนเฒ่าคนแก่เท่านั้นสาเหตุที่ชนบทลาวเงียบเหงาสงัดขนาดนี้ก็เพราะว่าคนทำงานเขาไปหางานทำที่อื่นกันหมดบางคนก็เข้าไปเรียนหนังสือในตัวเมืองบางคนก็ไปหางานทำที่อื่นหรือไม่ก็ข้ามไปหางานทำในฝั่งประเทศไทยโดยคนท้องถิ่นก็ได้เล่าให้ฟังค่ะว่าในหมู่บ้านนี้มีหมู่บ้านเหนือแล้วก็หมู่บ้านใต้เมื่อก่อนยังพอมีคนอาศัยอยู่บ้างแต่ปัจจุบันนี้แทบจะไม่มีคนอยู่แล้วสมัยก่อนในหมู่บ้านแห่งนี้มีคนอาศัยอยู่ประมาณ200กว่าครอบครัวแต่ว่าสภาพในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมสิ้นเชิงแทบจะไม่มีการพัฒนาอะไรเลยส่วนใหญ่ประชาชนคนลาวที่เคยอยู่ที่นี่ก็จะไม่ค่อยกลับบ้านมาถึงแม้บางคนมีเงินก็ไม่ได้กลับมาปลูกบ้านที่นี่เลยส่วนใหญ่จะไปทำงานต่างบ้านต่างเมืองกันแล้วก็ไปอาศัยอยู่ที่อื่นไม่ค่อยมีใครอยากจะกลับมาใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมเพราะว่าส่วนใหญ่คนสมัยก่อนก็จะทำนาทำสวนแล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บางคนก็เลี้ยงวัวซึ่งเป็นวิถีชาวบ้านแบบเดิมสบายๆโดยชาวบ้านก็ได้เล่าให้ฟังค่ะว่าถ้าเกิดรอที่นี่เจริญแล้วก็คงต้องรอไปอีกนานเลยไม่รู้ว่าความเจริญแล้วก็การพัฒนาจะเข้ามาถึงที่นี่เมื่อไหร่แค่ถนนหนทางในการเดินทางก็ค่อนข้างจะลำบากแล้วโดยชาวบ้านในพื้นที่ได้เล่าให้ฟังนะคะว่าไฟฟ้าเนี่ยมีแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่นี่ก็ไม่มีเงินจ่ายค่าไฟหลายๆคนก็เลยไม่มีไฟฟ้าใช้ประชาชนส่วนใหญ่ก็หาเช้ากินค่ำแล้วก็อยู่กันแบบธรรมชาติแบบนี้ส่วนบ้านหลังใหญ่ที่มีเห็นอยู่ประปรายก็จะเป็นคนต่างถิ่นที่ย้ายเข้ามาสร้างบ้านอยู่ที่นี่โดยชาวบ้านบอกว่าส่วนใหญ่ทำมาหากินให้พอซื้อข้าวแล้วก็มีของอุปโภคบริโภคใช้แค่ให้เพียงพอในแต่ละวันซึ่งบางคนก็บอกค่ะว่าการที่ผู้นำลาวออกมาบอกว่าตอนนี้ลาวกำลังพัฒนาคงจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าดูแล้วโอกาสในการพัฒนาที่นี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยตามถนนหนทางที่เห็นเหมือนทุกวันนี้จริงๆก็ค่อนข้างจะแห้งแล้งถ้าเกิดไม่มีฝนตกจะเห็นได้จากต้นไม้ข้างทางแทบจะไม่มีต้นไม้ขึ้นเลยต้นไม้ใหญ่ก็แทบจะยืนต้นตายไปหมดแล้วเพราะว่าค่อนข้างจะแห้งแล้งน้ำก็ไม่ค่อยมีถ้าหมู่บ้านไหนจะมีความเจริญนั่นก็ต้องรอให้มีนายทุนเข้ามาพัฒนาซึ่งเป็นไปได้ยากเขาบอกว่าสภาพในหมู่บ้านนี้บางบ้านก็ยังมีคนอยู่แต่ส่วนใหญ่แทบจะไม่มีคนอาศัยอยู่ที่นี่แล้วบ้านหลังใหญ่เป็นเพราะว่าสมัยก่อนนั้นมีคนอยู่เยอะแต่ปัจจุบันหลายๆคนก็อพยพไปอยู่ที่อื่นโดยชาวบ้านได้เล่าให้ฟังนะคะว่าทุกวันนี้ชีวิตก็จะเป็นแบบนี้ไม่ได้มีอะไรจะมาใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อบ้านส่วนใหญ่ของคนที่นี่ก็จะปลูกเป็นหลังคาสูงๆแล้วตอนค่ำก็จะเข้านอนเร็วเพราะฉะนั้นแทบจะไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วก็ทำนาให้พอกินไปวันๆซึ่งสภาพหมู่บ้านที่นี่อยู่ในแขวงอัตตปือสปป.ลาวซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีข่าวว่าที่อัตตปือเคยมีสนามบินแต่ว่าถูกทิ้งร้างไปกว่า5ปีและในที่สุดสนามบินแห่งนั้นก็ต้องยกเลิกไปเพราะว่าไม่มีผู้โดยสารมาที่นี่เลยหลังจากลาวได้เปิดสายการบินลาวแล้วก็เปิดให้บริการเพียงไม่ถึง2ปีเท่านั้นแล้วก็ต้องยกเลิกโดยกรมการบินพลเรือนกระทรวงโยธาธิการและขนส่งก็ได้ทำพิธีโอนสนามบินนานาชาติอัตตปือให้ไปอยู่ในการดูแลของกองทัพอากาศสปป.ลาวเพื่อนำไปใช้ในภารกิจป้องกันประเทศแทน
โดยสนามบินอัตตปือนี้สร้างโดยหวางอันลายยายที่เป็นกลุ่มทุนจากเวียดนามที่เคยลงทุนทำธุรกิจหลากหลายประเภทที่อยู่ในสปป.ลาวแต่ว่าภายหลังกลับต้องประสบปัญหาและต้องขายกิจการหลายแห่งออกไปโดยก่อนหน้านี้กลุ่มหวางอัญญาลายได้เสนอต่อรัฐบาลลาวว่าจะเป็นผู้ลงทุนสร้างสนามบินนานาชาติอัตตปือให้ก่อนและหลังจากนั้นรัฐบาลจึงค่อยทยอยชำระค่าก่อสร้างคืนให้ทีหลังโดยการก่อสร้างเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2556 และสร้างเสร็จโดยเปิดใช้งานจริงในปี 2558 โดยมูลค่าการก่อสร้างรวม 289,000 ล้านกีบหรือประมาณ 36.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยรันเวย์สนามบินนานาชาติอัตตปือมีความยาว 1,850 เมตรและมีพื้นที่ใช้สอย 4,300 ตารางเมตรโดยอาคารผู้โดยสารสามารถรองรับผู้เดินทางได้วันละ 300 คนและหลังจากที่มีการเปิดใช้ในปี 2558 สนามบินลาวได้เปิดเที่ยวบินระหว่างสนามบินนานาชาติวัดไตนครหลวงเวียงจันทร์กับสนามบินนานาชาติอัตตปือแต่ปรากฏว่ามีผู้โดยสารมาใช้บริการน้อยมากจนไม่คุ้มทุนโดยในเดือนตุลาคมปี 2559 สายการบินลาวจึงตัดสินใจยกเลิกเที่ยวบินเวียงจันทร์อัตตปือโดยถาวรและหลังจากนั้นสนามบินนานาชาติอัตตปือก็ได้ปิดตัวลงอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี 2560 โดยอัตตปือนั้นเป็นแขวงในภาคใต้ของลาวตั้งอยู่ตรงพื้นที่สามเหลี่ยมที่เชื่อมต่อระหว่างลาวเวียดนามและกัมพูชาซึ่งอัตตปือนั้นเป็นพื้นที่ที่ขาดการพัฒนาอย่างมากทำให้สภาพความเป็นอยู่ของประชาชนส่วนใหญ่อยู่ในฐานะที่ยากจนและนอกจากนี้เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็ได้มีสื่อโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์เมื่อมีรถบรรทุกไม้ขนาดใหญ่ขนท่อนไม้จำนวนมากไว้เต็มคันรถกำลังขับข้ามสะพานจากบ้านมิตรสัมพันธ์ไปบ้านหาดยาวเมืองสนามไทรแขวงอัตตปือแต่น้ำหนักไม้ที่บรรทุกมามากเกินไปทำให้สะพานนั้นหักกลางลงเป็นรูปตัววีทั้งรถและไม้ที่บรรทุกมายุบตกลงไปที่ร่องน้ำด้านใต้ซึ่งโชคดีที่เป็นฤดูแล้งร่องน้ำก็เลยแห้งแต่ว่าครั้งนั้นกลับสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ทั้งสองฝั่งที่ต้องใช้สะพานในการข้ามสัญจรไปมาโดยคนในท้องถิ่นบอกว่ารถบรรทุกคันนี้กำลังจะขนส่งไม้ส่งออกไปประเทศเวียดนามที่มีชายแดนติดกับแขวงอัตตปือแต่ว่ามีคนต่างแขวงหลายคนที่มีพื้นที่ติดกับชายแดนเวียดนามเข้ามาบอกว่าทุกวันนี้ถนนที่วิ่งไปชายแดนลาวเวียดนามเห็นรถบรรทุกไม้วิ่งอยู่เป็นเรื่องปกติแสดงว่ายังมีการทำอุตสาหกรรมไม้ส่งออกทั้งที่ตามกฎหมายได้สั่งยกเลิกไปเป็นการถาวรตั้งนานแล้วทำให้คนลาวหลายคนมาวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นกฎหมายลาวยังคงมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่หรือไม่หรือว่าเอาไว้ใช้เฉพาะกับคนลาวเท่านั้นแต่สำหรับนายทุนกฎหมายก็เป็นเพียงแค่เศษกระดาษเท่านั้น